จากเรื่องของอิสราเอลนะคะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะกรณีของรัสเซียแล้วก็ยูเครนหลังจากที่ผู้นำยูเครนพยายามที่จะเรียกร้องให้ทางด้านของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ชาติตะวันตกส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือแม้กระทั่งตัวแพทริออตเนี่ยส่งมาให้กับทางการยูเครนเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูตอนนี้จะเห็นว่ากองกำลังของรัสเซียเนี่ยพยายามที่จะรุกคืบเข้าไปในพื้นที่แนวหน้าฝั่งตะวันออกนะโดยเฉพาะใกล้กับเมืองแอฟริกาซึ่งเมืองแอฟริกาเนี่ยถือเป็นเมืองหน้าด่านของยูเครนขณะเดียวกันตลอด10 สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่สามารถตีเมืองแอฟริกาได้สำเร็จทหารรัสเซียเนี่ยพยายามที่จะยึดหมู่บ้านทางตะวันตกของแอฟริกาทีละแห่งก็อาศัยช่วงจังหวะที่กองทัพยูเครนตอนนี้ยังไม่สามารถตั้งแนวป้องกันได้หรือแม้กระทั่งขาดแคลนทั้งอาวุธแล้วก็รวมไปถึงระบบป้องกันภัยต่างๆสอดคล้องกันค่ะกับที่พลเอกอเล็กซานเดอร์ซิสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนก็เพิ่งจะออกมายอมรับเมื่อไม่นานมานี้ว่าทางการของยูเครนเนี่ยเริ่มเสียหมู่บ้านทางตะวันออกไปแล้วหลายแห่งและก็ยังบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าดูจากการคาดการณ์แล้วเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่ากองกำลังของรัสเซียน่าจะมีการเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้โดยกองทัพรัสเซียเนี่ยกำลังทุ่มทรัพยากรเพื่อฝ่าทางป้องกันแนวตะวันออกของยูเครน3 จุดก็คือเมืองโปครอฟซึ่งเป็นศูนย์กลางทางทหารสำคัญทางตะวันตกของเมืองแอฟริกาเมืองซายิฟยาซึ่งตั้งอยู่บนที่ราบสูงใกล้กับเมืองบักมุดและก็เมืองคูราคอฟทางตะวันออกเฉียงใต้เจ้าหน้าที่ยูเครนเตือนแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่ารัสเซียเนี่ยพยายามที่จะมุ่งเข้ามาหรือบุกเข้ามาใกล้ๆกับเมืองคูราคอฟมากขึ้นอาจจะทำให้ยูเครนนั้นเสียพื้นที่แล้วก็ตกอยู่ในอันตรายได้ค่ะครับคือตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้าหากรัสเซียเนี่ยนะฮะสามารถที่จะตีเมืองชาซิฟยาได้แล้วก็ยึดที่นั่นได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะโจมตีไปยังเมืองคอสเตียนตินนิฟกาครามาทอสสโลเวียนแล้วก็ครูสคิฟกานะครับซึ่งถ้ารัสเซียเนี่ยยึด4 เมืองนี้ได้เนี่ยนั่นเท่ากับว่าคือรัสเซียสามารถยึดแคว้นโดเนตเนี่ยได้100%นะคือปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมโดเนตนั้นเนี่ยมันยังแบ่งอยู่เนี่ยประมาณ70-30คือ30เนี่ยยูเครนยังเรียกว่ายึดครองอยู่70เนี่ยรัสเซียยึดครองแต่รัสเซียเนี่ยต้องการทั้งแคว้นไงต้องการทั้งแคว้นดังนั้นเนี่ยคือมองว่าชาซิฟยาเนี่ยแหละจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญถ้าเสียมันจะไปต่ออีก4 เมืองและนั่นก็คือจะเสียแคว้นทั้งแคว้นนะครับให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียในขณะที่มาตรการของตะวันตกครับคุณผู้ชมครับเล่นงานรัสเซียทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องของระบบการเงินเราจำกันได้เนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกของสถานการณ์สงครามบรรดาธนาคารต่างๆนั้นเนี่ยตัดระบบสวิฟต์ของรัสเซียไม่ให้มีการใช้ระบบสวิฟต์ก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศการโอนเงินระหว่างประเทศด้วยระบบสวิฟต์ที่เราโอนไปธนาคารต่างประเทศทุกวันนี้ที่รัสเซียใช้ไม่ได้นะครับแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องโอลาพ่อฮะคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะมีการรายงานข่าวจาก Financial Times ครับเขาบอกว่ามันเกิดสิ่งที่ย้อนแย้งฮะไปพบว่า7 ธนาคารใหญ่ของยุโรปครับปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยสร้างผลกำไรมหาศาลในรัสเซียครับคือธนาคารเหล่านี้ไม่ได้หยุดดำเนินธุรกิจในรัสเซียแต่อย่างใดมีธนาคารอะไรบ้างครับ Deutsche Bank ครับ Raiffeisen Bank International Unicredit ING Commerzbank นะครับ Intesa Sanpaolo แล้วก็ OTP ฮะคุณผู้ชมประกอบธุรกิจในรัสเซียและทำกำไรจากรัสเซียรวมกันเนี่ยกว่า 3,000 ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยเนี่ยราว 110,000 ล้านบาทในปี 2566 ซึ่งมากกว่าปี 2564 ช่วงก่อนเกิดสงครามถึง 3 เท่าด้วยกันกำไรที่เพิ่มขึ้น 3 เท่านี้เนี่ยก็เลยทำให้ธนาคารเหล่านี้เนี่ยต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลรัสเซียเนี่ยสูงถึง 800 ล้านยูโรเป็นเงินไทยก็ราวๆ 31,000 ล้านบาทซึ่งมากกว่าช่วงสงครามเนี่ยช่วงก่อนสงครามเนี่ยถึง 4 เท่าภาษีเหล่านี้แหละครับเขาบอกว่าคิดเป็น 0.4% ของรายได้งบประมาณที่ไม่ใช่เกิดจากส่วนของน้ำมันซึ่งเป็นรายได้หลักของรัสเซียไม่เพียงแต่เหล่าธนาคารยุโรปเท่านั้นนะครับก็ไปพบว่าธนาคารดังของสหรัฐอย่างซิตี้กรุ๊ปแล้วก็ JP Morgan ก็ทำกำไรไม่น้อยจากผลประกอบการในรัสเซียมีการสร้างรายได้ทางภาษีให้กับรัฐบาลรัสเซียเนี่ยปี 2566 นั้นเนี่ยซิตี้กรุ๊ปทำกำไร149 ล้านดอลลาร์สหรัฐจ่ายภาษีให้รัสเซียเนี่ย53 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วน JP Morgan นั้นทำกำไร35 ล้านดอลลาร์สหรัฐจ่ายภาษีให้รัสเซียเนี่ย6 ล้าน 8 แสนดอลลาร์สหรัฐทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตะวันตกเนี่ยบอกว่าคว่ำบาตรธนาคารของรัสเซีย
คว่ำบาตรการเงินของรัสเซียแต่ทำไมธนาคารเหล่านี้เนี่ยครับถึงทำรายได้เนี่ยได้มากมหาศาลเขาบอกว่ามันเกิดจาก2 สาเหตุครับคุณผู้ชมสาเหตุแรกนั้นเนี่ยธนาคารเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถอนตัวออกจากรัสเซียนะครับแต่ลดขนาดลงมาบ้างขายสินทรัพย์ไปบ้างแต่ยังคงทำธุรกิจในประเทศนี้แล้วล่าสุดธนาคารยุโรปเนี่ยอย่างทางด้าน Raiffeisen Bank เนี่ยนะครับก็ประกาศรับสมัครคนงานรับสมัครพนักงานเพิ่มเติมสะท้อนว่านั่นคือการประกอบธุรกิจที่ดีจะต้องมีการขยายฐานลูกค้านะครับเมื่อธนาคารรัสเซียถูกคว่ำบาตรแล้วก็ห้ามเข้าถึงระบบการเงินแบบสากลคือสวิฟต์ก็กลายเป็นโอกาสให้ธนาคารตะวันตกเหล่านี้แหละที่ยังไม่ถอนตัวจากรัสเซียนั้นทำธุรกรรมการค้าการขายกับโลกตะวันตกคนรัสเซียเนี่ยที่เคยไปใช้บริการธนาคารของรัสเซียพอไม่สามารถโอนเงินระหว่างประเทศได้ก็ไปใช้ธนาคารเหล่านี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับมันได้ค่าธรรมเนียมนะค่าคอมมิชชั่นเขาบอกว่าในแต่ละปีนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย420 ล้านยูโรในปี64เพราะปี66เนี่ยธนาคารแห่งนี้ได้ค่าธรรมเนียมในการให้บริการลูกค้าเนี่ยถึง 1,200 ล้านยูโรครับนั่นคือสาเหตุแรกสาเหตุที่2ครับธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย 16%ซึ่งมากกว่าช่วงก่อนสงครามถึง2 เท่าเพื่อสกัดไม่ให้เงินทุนเนี่ยไหลออกนอกประเทศแน่นอนครับจะทำให้ดอกเบี้ยลอยตัวสินเชื่อธนาคารเหล่านี้เนี่ยก็เลยได้อานิสงส์จากดอกเบี้ยคนที่ไปกู้ยืมธนาคารไว้ไปทำอะไรกับธุรกรรมกับธนาคารไว้ก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยปัจจัย2 อย่างนี้แหละครับก็เลยทำให้ธนาคารของยุโรปในรัสเซียนั้นมีกำไรเพิ่มขึ้นถึง3 เท่าแล้วก็สร้างภาษีอีกมากมายมหาศาลให้กับรัฐบาลรัสเซียตรงนี้เองเนี่ยครับนี่เขาบอกว่ากลายเป็นเรื่องโอลาพ่อที่ตะวันตกนั้นบอกว่าคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยแล้วทำไมเศรษฐกิจของรัสเซียนั้นยังอยู่สบายรัสเซียยังสามารถเนี่ยมีเงินไปใช้เรื่องของการทำสงครามเฉพาะในส่วนของภาษีจากธนาคาร7 แห่ง 30,000 กว่าล้านใช่ 30,000 กว่าล้านบาทครับคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของลดดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยนะคะทางการของสหรัฐอเมริกาคือหลายคนก็รอว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยหรือไม่เพราะว่าช่วงเดือนมีนาคมเฟดเนี่ยเคยมีการประกาศเอาไว้ว่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายนแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงดอกเบี้ยเอาไว้อยู่ที่ 5.25% ถึง 5.50% นะคะก็เป็นการส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยนั้นยังคงสูงต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่าจะไม่เซอร์ไพรส์แต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่บวกต่อตลาดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก่อนการประชุมก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเฟดมีการส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายนแต่ถ้าเกิดว่ามันยังคงเป็นแบบนี้อยู่ก็หมายความว่าดอกเบี้ยยังคงจะสูงนานกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์แล้วก็หวังเอาไว้แถลงการของเฟดมีการระบุแบบนี้นะคะว่าตัวชี้วัดล่าสุดเนี่ยเห็นว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจยังคงขยายตัวในอัตราที่มั่นคงการจ้างงานยังคงแข็งแกร่งอยู่อัตราการว่างงานอยู่ระดับต่ำแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายให้อยู่ที่อัตรา 2% วันนี้มันยังไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้เพราะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจมันยังมีความไม่แน่นอนและก็ยังคงต้องเผชิญกับเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อขณะที่เจอโรมพาวเวลค่ะประธานของเฟดเนี่ยบอกว่าวันนี้แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยคงไม่พอใจและเฟดเองก็ไม่พอใจกับอัตราเงินเฟ้อที่ 3% ที่ตั้งใจว่าจะให้มันลงมาถึงแค่ 2% แต่ว่าการประชุมการหารือเนี่ยยังคงเป็นเรื่องของการคงเอาไว้หรือว่าลดดอกเบี้ยเป็นหลักไม่ได้หมายถึงเรื่องของการที่จะขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตนโยบายของการเงินเนี่ยมันมีข้อจำกัดต่างๆแต่ว่าความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันทำให้ซีมาซานหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ระดับโลกของ Principal Asset Management มีการระบุเรื่องนี้บอกว่าคือวันนี้เฟดเนี่ยไม่สามารถหลบอยู่เบื้องหลังความคิดที่ว่าอัตราเงินเฟ้อในช่วงนี้เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่ว่าเฟดต้องยอมรับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยขาดเรื่องของความคืบหน้าในการที่จะมีการดำเนินการหรือว่าการพยายามในการลดค่าเงินเฟ้อมากกว่าค่ะครับ